สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่นกและช่องบ้านนอกคอกนาคำบกวันนี้มาจัดสวนหย่อมเล็กๆนะวันนี้พี่แดงลงมือเองเลยมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงหน้าหนาวแต่แดดแรงมากเลยแรงข้างบนเดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี่มามัดก็ได้มันตัวลวดแต่ว่าปลายมันแตกเพราะตัวเองเอาปลายไม่เข้าปลายนู้นอะเหมือนมันบานปลายฝั่งนี้มันไม้แผ่นใหญ่ลำมันใหญ่ก็จงเสร็จแล้วนะพี่นกก็จะเอาดินใส่แล้วก็รดน้ำเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกต้นดอกไม้นะอันนี้ต้นหัวกระจกอันนี้เขาเรียกว่าต้นกาบหอยใช่ไหมไม่รู้ต้นกาบหอยนั่นแหละพี่นกก็จะทำขาโต๊ะสำหรับนั่งนะด้วยอิฐบล็อกก่อนอื่นเลยพี่นกก็เอาปูนกรอกลงไปในช่องตรงอิฐบล็อกนะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะเพราะว่าพี่นกจะทำขาโต๊ะโดยการเอาอิฐบล็อกมาซ้อนๆกันแต่พี่นกกลัวว่าถ้ามันมีช่องมันจะแตกพี่นกก็เลยเอาปูนมาหยอดตอนนี้พี่นกก็ตากให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวพี่นกจะทาสีอิฐบล็อกเป็นสีขาวเนาะทาสีขาวเสร็จแล้วค่ะทุกคนหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้สีที่พี่นกใช้ก็เป็นสีทารองพื้นปูนสีขาวธรรมดานะทุกคนเผื่อใครอยากจะเป็นไอเดียให้คนอื่นๆได้ลองทำกันดูเนาะวางอิฐบล็อกเรียบร้อยแล้วนะพี่นกก็จะเอาไม้มาพาดบนอิฐบล็อกนะทำเป็นที่นั่งเก๋ๆเท่านี้ค่ะก็จะได้เก้าอี้หรือโต๊ะเก๋ๆเอาไว้นั่งแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่นกคงขอจบเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดติดตามช่องบ้านนอกคอกนาคำบกด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ